아, 예, 인사드리겠습니다. 사와디캅. ทักทายกันนะครับสวัสดีครับ 사와디캅. 예, 오늘 일요일 우리 하나님 앞에 또 한 자리에 모였습니다. ครับแล้ววันนี้นะครับในวันอาทิตย์เราก็มาสามัคคีธรรมร่วมกันนะครับต่อเบื้องบรรพักของพระเจ้านะครับ 예, 우리 주위분들과 함께 인사 나누도록 하겠습니다. และเราจะทักทายพี่น้องที่อยู่ข้างๆของเรานะครับ 사와디캅. สวัสดีครับ 예, 감사합니다. 그러면 오늘 제가 기도하고 하나님 말씀을 함께 나누도록 하겠습니다. ครับและจะอธิษฐานกับพระเจ้านะครับและแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ด้วยกันนะครับ 기도하겠습니다. จะอธิษฐานครับ 하나님 아버지 참으로 감사드립니다. พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้า 하나님께서 너무나 큰 사랑을 우리에게 주셔서 하나님을 아버지라 부를 수 있는 자격을 주셨습니다. พระเจ้าได้ให้ความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้กับเราที่และทำให้เราสามารถที่จะเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาได้ 늘 그 하나님의 사랑 가운데 살아갈 수 있도록 저희를 붙들어 주시고 인도하여 주십시오. ขอบพระเจ้าที่จะทรงประคองชีวิตของเราและทรงนำชีวิตของเราอยู่เสมอด้วย 여기 함께하는 모든 분들 마음에 하나님의 사랑과 그 은혜가 항상 가득하기를 기도합니다. เราที่หันต่อพระเจ้าในจิตใจของพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่จะมีความรักและพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นอยู่เสมอด้วย 또한 하나님께서 말씀을 우리에게 주셔서 하나님의 말씀으로 살아갈 수 있도록 인도하여 주셔서 감사합니다. และขอบคุณพระเจ้าที่ได้ประทานพระวจนะของพระเจ้าให้กับเราที่เรานั้นมีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในการดำเนินชีวิตของเรา 또한 이 시간 우리 각자의 마음 문을 열어서 하나님의 말씀이 마음 가운데 심겨질 수 있도록 인도하여 주십시오. และขอบพระเจ้าที่จะทรงนำเราในเวลานี้ด้วยที่พระวจนะของพระเจ้านั้นจะจารึกและอย่างรากเข้าไปในใจของเรา 하나님께 감사드리며 우리 주님 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. เราขอบพระคุณพระเจ้าและอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน 예, 우리 오늘 함께 나누고자 하는 말씀은 너무나 중요한 말씀입니다. ครับและพระวจนะของพระเจ้าที่จะเทศนาในวันนี้เนี่ยก็เป็นพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ 우리가 하나님의 구원을 그 사랑을 왜 받아야 하는 것인가? ทำไมเราถึงต้องได้รับความรอดและจะต้องได้รับพระวจนะของพระเจ้านะครับ 그리고 또 우리는 어떻게 보면 이 수고스러운 신앙생활을 왜 해야 되는 것인가? แล้วทำไมเราต้องดำเนินชีวิตในความเชื่อที่เหมือนจะมีแต่ความทุกข์ทรมานนะครับ 아니 교회를 안 나올 수도 있는데 왜 그런 것일까? จริงๆแล้วเราเลือกที่จะไม่มาโบสถ์ก็ได้นะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะทำแบบนั้นนะครับ 예, 오늘은 하나님 말씀으로 이러한 것들을 알아보도록 ครับ 하겠습니다. และในวันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษาและใคร่ครวญด้วยกันในพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับส่วนเหล่านี้นะครับ 예, 그래서 오늘 들려주는 말씀은 너무나 중요한 하나님의 말씀입니다. ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เนี่ยจึงเป็นตอนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ 예, 그러면 우리 시작하는 말씀은 디모데 후서 2장 10절 말씀을 같이 보도록 ครับ 하겠습니다. และเราจะเปิดด้วยกันนะครับในพระธรรม2ทิโมธีบทที่2ข้อ10ครับ 예, 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านด้วยกันครับ เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงยอมสู้ทนทุกอย่าง เพราะเห็นแก่พวกที่ทรงเลือกไว้นั้น เพื่อเขาทั้งหลายจะได้รับความรอดที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์พร้อมทั้งศักดิ์ศรีนิรันดร์ 그러므로 내가 택하신 자를 위하여 모든 것을 참음은 저희로도 그리스도 예수 안에 있는 구원을 영원한 영광과 함께 얻게 하려 함이로라. 하나님께서 우리에게 주시고자 하시는 것은 바로 구원 그리고 영원한 영광이라고 할 수 있습니다. สามารถที่จะพูดได้แบบนี้นะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้กับเรานั้นก็คือความรอดและศักดิ์ศรีนิรันดร์ด้วยครับ 여러분, 예수님께서는 이 땅에 사람들에게 구원을 주시기 위해서 바로 이 땅에 오셨고 우리 모든 사람들이 이 땅에 태어난 이유는 바로 하나님의 사랑, 구원을 받기 위하여 이 땅에 온 것입니다. มนุษย์ทุกคนเกิดมาในโลกนี้เพื่อที่จะได้รับความรอดจากพระเยซูนะครับและพระเยซูก็ได้บังเกิดมาในโลกนี้เพื่อที่จะให้มนุษย์ทุกคนนั้นเนี่ยได้รับความรอดครับ 그래서 ดังนั้น 여기에 보시면 디도서 말씀인데 모든 사람에게 구원을 주시는 하나님의 은혜라고 나와 있는 겁니다. และถ้าเกิดว่าเราดูในพระธรรมตีตัสในข้อนี้เราก็จะเห็นว่า
เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ให้ความรอดกับมนุษย์ทุกคนนะครับ 여러분 여기 나오는 구원이라는 것은 바로 지옥 가는 것이 아니고 영원한 천국 들어가는 자격을 얻게 되는 것을 구원이라고 이야기합니다. และความรอดตรงนี้นั่นหมายความว่าการที่มนุษย์ทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นสวรรค์หรือได้รับความรอดครับ 우리는 우리 자신을 보면 죄가 있다는 것을 알고 있습니다. คือเราแต่ละคนเนี่ยเมื่อดูตัวของเราเองเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวของเราเองนั้นเนี่ยมีความบาปใช่ไหมครับ 근데 이 죄인된 내가 어떻게 천국에 들어갈 수 있을까? แล้วเราที่มีความบาปแบบนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรจึงจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ 우리의 힘으로 되는 것이 아니고 바로 하나님의 사랑과 바로 예수님께서 우리를 위하여 어떤 일을 하셨는지 그 사랑을 깨닫고 마음 가운데 믿을 때 우리는 천국 들어가는 자격을 얻게 되는 겁니다. นี่คือความรอดนี้ไม่ได้มาจากการกระทำของเราหรือว่ามาจากตัวของเรานะครับแต่ว่าจะได้และมีสิทธิ์ก็ต่อเมื่อเรานั้นเชื่อพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเราด้วยใจของเรานะครับ 그래서 예수님께서는 누가복음 19장 말씀에 보면요. ดังนั้นเมื่อเราดูในพระธรรมลูกาบทที่ 19 นะครับ 잃어버린 자를 찾으러 왔다. 잊어버린 자를 찾아서 구원하기 위하여 이 땅에 왔다라고 이야기하시는 겁니다. และกำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่ามาเพื่อแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอดครับ 여러분 여기 나오는 잃어버린 자는 어떠한 자입니까? ผู้ที่หลงหายไปในข้อนี้เนี่ยหมายถึงใครครับ 바로 죄 가운데 살아가는 모든 사람들, 죄인을 잃어버린 자라고 하는 겁니다. นี่คือกำลังเล็งถึงหรือกำลังหมายถึงคนบาปที่คือที่เป็นคนหลงหายไปอยู่นะครับ 우리는 모두 죄인들입니다. เรามันนะครับทุกคนนั้นล้วนเป็นคนบาปครับ 그래서 이 말씀을 같이 한번 읽도록 하겠습니다. ครับและเราจะอ่านในข้อนี้ด้วยกันนะครับ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ 내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 불러 회개시키러 왔노라. 여러분 바로 예수님께서는 의인을 부르러 온 것이 아니고 죄인을 불러서 회개시킨다. 바로 하나님의 사람으로 의로운 사람으로 만들기 위하여 예수님께서 이 땅에 오셨다라고 말씀하십니다. และกำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าพระเยซูมาเพื่อเรียกคนบาปนะครับเพื่อที่จะให้คนบาปนั้นกลายเป็นคนชอบธรรมครับ 여러분 이 모든 것을 우리는 복음이라고 이야기를 합니다. และเราก็เรียกสิ่งเหล่านี้ในภาพรวมว่าเป็นข่าวประเสริฐนะครับ 그런데 교회를 오래 다녔지만 복음이 무엇입니까? 라고 물어보면 우리가 설명을 못하는 사람들을 많이 만나게 되어 있습니다. แต่ว่าเราก็จะมีการพบเจอคนแบบนี้เยอะใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะเข้าโบสถ์มาหลายปีแล้วก็ตามแต่ก็เมื่อถามว่าข่าวประเสริฐคืออะไรก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับ 당신은 오늘 죽으면 천국 갈 수가 있습니까? นี่คือเมื่อเราถามว่าถ้าเกิดว่าคุณตายวันนี้เนี่ยคุณมั่นใจว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมนะครับ 나는 하나님을 믿고 예수님을 믿기 때문에 천국에 들어갈 수 있습니다. และเขาก็ตอบว่าฉันก็เชื่อพระเยซูและเชื่อพระเจ้าฉันมั่นใจว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ 그런데 하나님 말씀에 죄인은 심판받고 지옥 간다고 되어 있습니다. แต่ในพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าคนบาปนั้นจะต้องได้รับการพิพากษาและตกนรก 그래서 나는 기도하고 있습니다. ก็จะตอบต่อว่าฉันก็กำลังอธิษฐานอยู่นะครับ 살락파빠. ก็กำลังสารภาพบาปอยู่นะครับ 아니 그런데 기도하면 죄가 없어집니까? แต่ถ้าเกิดว่าอธิษฐานแล้วเนี่ยก็ความบาปนั้นเนี่ยจะหมดไปหรือไม่นะครับ 티끌만한 죄 하나 있어도 절대로 지옥에서 나오지 못한다라고 예수님께서 말씀하셨는데요. และพระเยซูก็ได้กล่าวไว้ว่าถึงแม้ว่ามีความบาปทำเม็ดฝุ่นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้นะครับไม่สามารถที่จะออกมาจากนรกได้ 그러면 나는 지옥 가는 사람입니다. ดังนั้นฉันจึงเป็นคนที่จะต้องตกนรก 교회 다니는 많은 분들과 이야기를 나눠보면 이런 대화가 진행되게 되어 있습니다. นี่คือถ้าเกิดว่าพูดคุยกับคนส่วนมากนะครับที่เข้าโบสถ์อยู่แล้วเนี่ยก็จะมีการสนทนาประมาณนี้นะครับ 그러니까 복음에 대해서 알지 못하고 있는 상태입니다. นี่คือกำลังอยู่ในลักษณะที่ยังไม่เข้าใจข่าวประเสริฐอยู่นะครับ 여기 한번 보십시오. ในข้อนี้นะครับ 네, 로마서 1장 16절 내가 복음을 부끄러워하지 아니하노니 이 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 됨이라. 첫째는 유대인에게요. 또한 헬라인에게로다. ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกกรีกด้วย 여러분 바로 복음이라는 것은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 되는 것입니다. นั่นคือข่าวประเสริฐนี่เป็นฤทธานุภาพที่มีต่อมนุษย์ทุกคนที่เชื่อและได้รับความรอดครับ 바로 우리가 하나님 말씀을 배우는 가운데서 나의 죄인됨을 깨닫고 성령님이 도와주셔서
하나님의 놀라운 사랑을 깨닫게 하는 역사가 교회 가운데 있는 것입니다. การงานของพระเจ้ากำลังเกิดขึ้นในพระกายของพระเยซูคริสต์อยู่นะครับเมื่อมีการประกาศข่าวประเสริฐนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจของผู้ที่เชื่อและทำให้มีใจที่เชื่อในข่าวประเสริฐครับ 복음이라는 것은 바로 예수님에 대한 이야기입니다. และเมื่อเราพูดถึงคำว่าข่าวประเสริฐนะครับข่าวประเสริฐนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูครับ 사도 바울이 전했던 두 가지 주제가 있습니다. มีอยู่สองเรื่องหลักๆด้วยกันนะครับที่อาคาทูตเปาโลได้ประกาศนะครับ 여기 나오는데요. ก็ได้ปรากฏอยู่ในข้อนี้ครับ 바로 하나님께 대한 회개 그리고 우리 주 예수 그리스도께 대한 믿음을 전가한 것이로다라고 말씀하셨습니다. คือเรื่องหนึ่งนะครับการกลับใจมาหาพระเยซูเรื่องความเชื่อในพระเยซูพระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ 여러분 ทุกคนครับ 하나님께 대한 회개라는 것은 말씀을 듣는 가운데서 하나님의 살아계심을 깨닫게 되고 바로 내가 하나님 앞에 죄인 되었다라는 것을 알게 되는 겁니다. นี่คือคำว่ากลับใจในพระเจ้าหรือกลับมาหาพระเจ้านั่นคือหมายความว่าในระหว่างที่ฟังพระวจนะของพระเจ้านั้นก็จะเข้าใจว่าพระเจ้าเนี่ยทรงพระชนอยู่มีอยู่จริงนะครับและก็จะเข้าใจอย่างหนึ่งว่าฉันเนี่ยคือคนบาปนะครับ 하나님은 우리에게 모든 것을 주고 계십니다. 바로 살아있는 생명과 호흡과 만물을 친히 주시고 지금도 계신 분이신 거예요. พระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานทุกสิ่งให้กับเรานะครับแม้กระทั่งชีวิตและลมหายใจให้กับเราและสิ่งสารพัดที่มีอยู่ในตอนนี้ครับ 하나님 앞에 죄가 무엇입니까? และความบาปต่อหน้าพระพักของพระเจ้าเนี่ยคืออะไรนะ 잘 ครับ 생각해 보세요. เราลองคิดดูให้ดีนะครับ 하나님 앞에 죄라는 것은 뭔가 나쁜 짓을 하는 것이 아니에요. นี่คือเมื่อเราพูดถึงความบาปต่อหน้าพระพักของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงการทำชั่วหรือว่าทำไม่ดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ 하나님 앞에 죄라는 것은 바로 내가 인생의 주인이 되어서 내가 원하는 대로 선택하고 하나님을 잊고 살아가는 모든 것이 바로 죄라는 것입니다. นี่คือคำว่าความบาปในพระเจ้านั่นคือหมายความว่าคือการที่มีการดำเนินชีวิตที่ลืมพระเจ้าไปทุกสิ่งแล้วมีการดำเนินชีวิตที่มีตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งครับ 마치 내가 왕인 것처럼 내가 인생의 주인인 것처럼 하나님을 모르고 내가 알아서 살아가는 그 상태가 바로 죄라는 상태인 거예요. นี่คือลักษณะของความบาปคือการที่มีการดำเนินชีวิตที่มีตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับ 여기 한번 ดู 보십시오. ในข้อนี้ครับ 우리의 상태에 대해서 우리는 다 양 같아서 그렇 행하여 각기 제 길로 갔거늘 각기 제 길로 가는 상태 바로 그것이 죄인된 상태인 겁니다. เราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเอง และพระยาเวห์ทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนลงบนตัวท่านนะครับ 아, 하나님을 떠나서 살아가는 바로 이 상태, 내가 죄인이구나. 그 죄를 아파하고 뉘우치며 이제 하나님께로 돌아가야 되겠다라는 마음을 우리가 말씀, 복음을 듣는 가운데 가지게 되는 것입니다. นี่คือจิตใจเหล่านั้นที่เรานั้นเข้าใจว่าเราเป็นคนบาปและมีจิตใจที่สำนึกผิดแล้วกลับไปหาพระเจ้า ในการฟังข่าวประเสริฐนั้นเนี่ยเรียกว่าการกลับใจหาพระเจ้านะครับ 하나님만이 우리의 죄를 해결해 주실 수 있는 유일하신 분이구나. 바로 그래서 하나님 마음을 돌이키고 마음을 바르게 하는 것을 우리가 회개라고 이야기합니다. การกลับใจนั้นเราเรียกว่าแบบนี้นะคือการที่เรานั้นจะกลับไปหาพระเจ้าที่แท้จริงนะครับ 예, 여러분 이사야 55장 7절입니다. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่55ข้อ7ครับ 악인은 그 길을 불의한 자는 그 생각을 버리고 여호와께로 돌아오라. 그리하면 그가 긍휼히 여기시리라. 우리 하나님께로 나아오라. 그가 널리 용서하시리라. ให้คนอาธรรมละทิ้งทางของเขาและคนชั่วละทิ้งความคิดของเขา ให้เขากลับมายังพระยาเวห์และพระองค์จะทรงเมตตาเขา และมายังพระเจ้าของพวกเขา เพราะพระองค์ทรงมีการอภัยอย่างเหลือล้น 여러분 바로 죄라는 것은 하나님을 잊고 내가 선택하고 내가 왕인 것처럼 살아가는 상태라고 말씀을 ครับ 드렸습니다. ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าความบาปในพระเจ้านั่นคือหมายถึงว่าการดำเนินชีวิตที่มีตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้ง และเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองนะครับ 내가 죄 가운데 살았구나. 내가 이렇게 살아갔던 모든 것이 지옥 가는 일이었구나. 바로 그 죄를 아파하고 미워하는 마음을 가지게 되어 있습니다. ก็จะทำให้มีจิตใจที่มีความเกลียดชัง และมีความเจ็บปวดในความบาปของตัวเองที่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคือความบาปนะครับ 근데 예수님께서 무엇으로 우리를 부르고 있습니까? แต่ว่าพระเยซูในกำลังเรียกเราด้วยอะไรอยู่ครับ 바로 십자가, 바로 예수님의 보혈로서 우리를 부르고 있는
바로 그 하나님의 사랑을 우리가 보는 거예요. เนี่ยคือเรากำลังมองเห็นความรักของพระเยซูบนไม้กางเขนและโลหิตของพระเยซูที่กำลังเรียกเราอยู่นะครับ 여러분, 우리 시대 교회를 다니는 많은 사람들이 왜 구원을 받지 못하고 지옥 가는 것입니까? และทำไมคนส่วนมากในสมัยของเราถึงแม้ว่าเป็นคนที่เข้าโบสถ์ก็ตาม แต่ว่าไม่ได้ความรอดเลยครับ 그것은 하나님의 의가 아니고 자기 의로서 천국 가려고 하기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้แสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้า แต่ว่าดำเนินตามความชอบธรรมของตัวเองนะครับ 의로운 사람이 천국에 들어갑니다. คนชอบธรรมก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ 그런데 우리가 사람이 의롭습니까? แต่แล้วเป็นยังไงครับมนุษย์อย่างเราเนี่ยมีความชอบธรรมไหมครับ 여기 한번 보시겠습니다. ครับและเราจะดูในข้อนี้ด้วยกันครับ 로마서 10장 2절로 3절입니다. ในพระธรรมโรมบทที่10ข้อ2ถึงข้อ3ครับ 내가 증거하노니 저희가 하나님께 열심히 있으나 지식을 쫓은 것이 아니라 말씀을 쫓은 것이 아닙니다. 하나님의 의를 모르고 자기 의를 세우려고 힘써 하나님의 의를 복종치 아니하였느니라. ข้าพเจ้าเป็นพยานให้เขาว่าพวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะปรนนิบัติพระเจ้า แต่ไม่ได้เป็นตามปัญญา เพราะว่าเขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตนขึ้น พวกเขาจึงไม่ยอมอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า 여기에 보면 하나님의 의가 나오고 나의 의가 나옵니다. ถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้นะเราก็จะเห็นว่าจะมีความชอบธรรมของพระเจ้าปรากฏอยู่ และจะมีความชอบธรรมของตัวเองอยู่ด้วยนะครับ 나의 의로는 안 된다는 거예요. นั่นคือหมายความว่าโดยความชอบธรรมของตัวเองเนี่ยไม่ได้ครับ 착한 일을 한다고 천국 가는 것이 아니라는 거예요. เนี่ยคือในการทำดีไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ครับ 교회를 다닌다고 천국 가는 것이 아니라는 ไม่ 거예요. ได้หมายความว่าแค่ไปเข้าโบสถ์เนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์เสมอไปครับ 헌금을 하고 기도한다고 죄가 없어지는 것이 아니라는 เนี่ย 거예요. คือเมื่อเรามีการถวายทรัพย์ หรือว่าเมื่อเรามีการสารภาพบาปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าความบาปเหล่านั้นเนี่ยจะได้รับการลบล้างออกไปครับ 한마디로 하나님의 의가 무엇인지를 우리 시대 교회 다니는 분들은 모르고 있는 것입니다. นั่นคือหมายความว่าในสมัยของเราคนส่วนมากที่กำลังเข้าโบสถ์อยู่เนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าความชอบธรรมของพระเจ้าเป็นยังไง 내가 사람이 안 되기 때문에 하나님께 맡기고 의로우신 예수님을 받아들이는 믿음을 하나님은 의로 여기시는 것입니다. นี่คือคนที่ยอมรับในความชอบธรรมของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็จะยอมรับว่าให้เขาเป็นคนชอบธรรมนะครับ 여기 한번 보세요. ดูในข้อนี้นะครับ 그리스도는 모든 믿는 자에게 의를 이루기 위하여 율법의 마침이 되시리라. 모세가 기록하되 율법으로 말미암는 의를 행하는 사람은 그 의로 살리라 하였거니와. เพราะว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติ เพื่อให้ทุกคนที่มีความเชื่อได้รับความชอบธรรม โมเสสได้เขียนเรื่องความชอบธรรมที่มาทางธรรมบัญญัติว่า คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น 율법의 의가 무엇입니까? ความชอบธรรมโดยทางธรรมบัญญัติเนี่ยคืออะไรนะครับ 여기 레위기 18장에 나오는데요. ในพระธรรมเลวีนิติบทที่18ข้อ5ได้เขียนไว้นะครับ 한마디로 이야기하면 행하라. 그리하면 살리라. 네가 죄를 짓지 않고 살아라. 그래야 천국 이 말이에요. ถ้าเราดูพระคัมภีร์ในข้อนี้เราก็จะเห็นว่าต้องทำตามกฎเกณฑ์หรือว่าธรรมบัญญัตินะครับ และจะต้องเป็นคนดีเท่านั้นจึงจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ 근데 어떻게 행해야 되는가? แต่ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ 죄를 하나도 지으면 안 돼요. เนี่ยคือจะทำความบาปแค่ครั้งเดียวและอย่างเดียวก็ไม่ได้ 뭐라고요? อะไรนะครับ 죄를 한 번도 지으면 안 됩니다. เนี่ยคือทำบาปแค่ครั้งเดียวก็ไม่ได้ครับ 행하라. 그리하면 살리라. จงทำแล้วจะมีชีวิตนะครับ 예수님을 찾아왔던 한 의로운 사람이 있습니다. ก็มีคนชอบทำคนหนึ่งที่มาหาพระเยซูนะครับ 어떻게 해야 천국 จะ 갑니까? ต้องทำยังไงถึงจะได้ขึ้นสวรรค์นะครับ 율법이 있잖아. ก็มีธรรมบัญญัติอยู่ไง 제가 그 모든 것들을 행했습니다. ก็บอกว่าข้าพระองค์เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้วนะครับ 여기 보세요. ดูในข้อนี้ครับ 내 대답이 옳도다. 이를 행하라. 그러면 살리라. 행하라. 그러면 산다. 천국 간다고 이야기를 했습니다. และได้ตอบกับเขาแบบนี้นะครับว่าจงไปทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิตนะครับ 그런데 이렇게 살아갈 수 있는 사람은 한 명도 없다는 거예요. แต่ว่าไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ 자, 여기 계신 분 그리고 우리 같이 말씀을 듣고 계신 분 한번 생각해 보죠. นี่คือเราทุกคนที่อยู่ที่นี่กำลังฟังพระวจนะของพระเจ้าอยู่นะครับลองคิดดูครับ 지금까지 죄를 한 번도 안 지었습니까? จนถึงตอนนี้เนี่ยเราไม่เคยทำบาปแม้แต่ครั้งเดียวเลยเหรอครับ 그러면
ถ้าอย่างนั้นนะครับ 천국 갑니다. ถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยก็จะได้ขึ้นสวรรค์ครับ 대신에 조건이 있습니다. แต่ว่ามีเงื่อนไขครับ 앞으로 죽을 때까지도 죄를 한 번도 지으면 안 되는 거예요. ในอนาคตเนี่ยจนถึงวันตายของเราเราจะทำความบาปแค่ครั้งเดียวก็ไม่ได้ 여러분 사람은 태어날 때부터 죄인으로 태어나는 거예요. นี่คือมนุษย์ทุกคนนี้ครับเป็นคนบาปและทำบาปตั้งแต่เกิดครับ 자기의 율법으로 말미암아 구원을 받을 사람은 한 명도 없는 คือ 겁니다. ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่เป็นคนชอบทำครับโดยการกระทำของตัวเอง 어떻게 해야 됩니까? และเราจะต้องทำอย่างไรครับ 우리에게는 하나님의 의가 필요한 것입니다. เราเป็นคนหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีความชอบธรรมของพระเจ้าครับ 바로 예수님입니다. ก็คือพระเยซูครับ 이 땅에 오셔서 바로 십자가와 보일러서 우리의 모든 죄를 사하신 바로 그 하나님의 보내신 자 예수님을 믿는 그 믿음을 의로 여겨 주시는 것입니다. นี่คือโดยพระเยซูนะครับโดยพระคุณของพระเยซูพระเจ้านั้นทรงนับว่าเรานั้นกลายเป็นคนชอบธรรมครับ 여기 한번 보시겠습니다. ตรงนี้ด้วยกันนะครับ 우리 로마서 3장 21절입니다. ในโรมบทที่3ข้อ21ครับ 율법 외에 하나님의 한 의가 나타났으니 율법과 선지자들에게 증거를 받은 것이라 곧 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 모든 믿는 자에게 미치는 하나님의 의인이 차별이 없느니라. แต่เดี๋ยวนี้ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นปรากฏนอกเหนือธรรมบัญญัติ ความชอบธรรมดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากหมวดธรรมบัญญัติ และพวกผู้เผยพระวจนะ คือความชอบธรรมของพระเจ้า ซึ่งปรากฏโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อ โดยไม่ทรงถือว่าเขาแตกต่างกัน 여러분 율법이 아니에요. ก็ไม่ใช่ธรรมบัญญัตินะครับ 하나님의 한 의가 나타났다. นี่คือมีความชอบธรรมของพระเจ้าเนี่ยปรากฏอยู่แบบนี้นะ 바로 예수님의 하신 그 의를 받아들이는 것이 하나님의 의라고 이야기를 และ 하십니다. กำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าการที่ยอมรับความชอบธรรมของพระเยซูนั่นพระเจ้าทรงนับว่าเป็นความชอบธรรมนะครับ 이것을 우리는 하나님의 말씀을 통하여 계속해서 듣고 있습니다. นี่คือเรากำลังฟังสิ่งนี้นะครับพระวจนะของพระเจ้าตลอดอยู่ครับ 여기 한번 보세요. ดูตรงนี้นะครับ 성경이 무엇을 말하느냐? 아브라함이 하나님을 믿음에 이것이 저에게 의로 여기신 바 되었느니라. 믿음을 의로 여겼습니다. พระคัมภีร์ว่าอย่างไรก็ว่าอับราฮัมเชื่อพระเจ้า พระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมนะครับโดยความเชื่อครับ 그래서 우리가 자랑할 것이 없는 거예요. ดังนั้นเราจึงไม่มีอะไรที่จะอวดได้ครับ 자, 여기 이 말씀은 잘 보셔야 ครับ 됩니다. ดูพระวจนะของพระเจ้าในข้อนี้ให้ดีนะครับ 제가 이 말씀을 계속 성경을 찾아서 설명을 드리고 있습니다. ก็กำลังเปิดในพระคัมภีร์แล้วอธิบายให้กับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่นะครับ 내 힘으로서는 절대로 천국 가지 못한다. โดยกำลังของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ครับ 기도한다고 내가 뭔가 착한 일을 한다고 천국 가는 것이 절대 아니다라는 것을 설명드리는 겁니다. และกำลังอธิบายให้กับเราอยู่นะครับว่าโดยความดีของเรานั้นเนี่ยหรือว่าการทำดีเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ครับ 여기 보세요. ดูตรงนี้นะครับ 4절에 일하는 자에게는 그 삭시 은혜가 아니고 당연히 받아야 되는 것입니다. นี่คือคนที่ทำงานเนี่ยก็จะต้องได้รับค่าจ้างเนี่ยนั่นไม่ใช่พระคุณนะครับ 맞죠? ใช่ไหมครับ 아니 일하고 나면 월급을 받아야 되는 นี่ 거잖아요. คือเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องได้รับค่าแรงใช่ไหมครับ 여러분 내가 뭔가를 해서 천국 간다라면 그것은 은혜가 아니라는 겁니다. ถ้าเกิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเราไม่เรียกว่าพระคุณนะครับ 근데 그 힘으로 그 방법으로는 절대로 천국 가지 못하는 겁니다. นั่นคือโดยกำลังและโดยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ครับ 5절입니다. ในข้อ5ครับ 일을 아니할지라도 경건치 아니한 자를 의롭다 하시는 이를 믿는 자에게는 그의 믿음을 의로 여기시느니라. ส่วนคนที่ไม่ได้อาศัยการประพฤติแต่ได้เชื่อในพระองค์ผู้ทรงให้คนอาธรรมเป็นคนชอบทำได้ เพราะความเชื่อของคนนั้นพระองค์ทรงถือว่าเป็นคนชอบทำนะครับ 그래서 ดังนั้น 왜 우리가 하나님을 믿습니까? แล้วทำไมเราถึงเชื่อพระเจ้ากันครับ 하나님이 어떠한 분이신가? ลักษณะของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรนะครับ 모든 것을 사람을 위하여 창조하신 분이십니다. พระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงสร้างทุกสิ่งนะครับสรรพสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่อมนุษย์ครับ 예수님과 나와 어떤 관계가 있습니까? แล้วระหว่างเรากับพระเยซูเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกันครับ 나는 죄인이에요. ฉันเนี่ยเป็นคนบาป 나는 지옥 가는 사람입니다. ฉันเนี่ยเป็นคนบาปที่จะต้องตกนรก 예수님이 아니면 예수님에 대한 믿음이 아니면 내가 천국 갈 수 있는 방법은 전혀 없는 것입니다. ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความเชื่อในพระเยซูแล้วเนี่ย
ฉันเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้ขึ้นสวรรค์ได้นะ 그래서 구원받은 사람들은 이제 하나님께로 돌아온 사람이라고 이야기합니다. ดังนั้นจึงพูดแบบนี้นะครับว่าคนที่ได้รับความรอดแล้วนั้นคือคนที่กลับมาหาพระเจ้าแล้วนะครับ 예, 우리 베드로 전서 2장 25절 말씀을 같이 한 목소리로 읽도록 ครับ 하겠습니다. ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ25เราจะอ่านพร้อมกันนะครับ ครับ เพราะว่าพวกท่านได้หลงเจิญไปเหมือนแกะแต่เดี๋ยวนี้ได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงและผู้ดูแลวิญญาณจิตของพวกท่านแล้ว 네, 너희가 전에는 양과 같이 길을 잃었더니 이제는 너희 영혼의 목자와 감독 되신 이에게 돌아왔느니라. 여러분, 구원받은 자는 이제 하나님께로 돌아온 자입니다. คนที่ได้รับความรอดแล้วคือคนที่กลับมาหาพระเจ้าแล้วนะครับ 우리가 하나님의 사랑으로 돌아온 자가 된 것입니다. นี่คือเรากลายเป็นคนที่ได้กลับมาหาพระเจ้าแล้วนะครับ 여기 한번 보세요. ดูในข้อนี้นะครับ 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님의 자기의 독생자를 세상에 보내심은 저로 말미암아 우리를 살리려 하심이라. 우리를 위하여 죽기 위하여 이 땅에 오신 분이 바로 예수님이다라는 것이에요. นั่นคือเมื่อเราดูในข้อนี้เราก็จะเห็นว่าพระเยซูคือผู้ที่เสด็จมาในโลกนี้เพื่อที่จะตายแทนเรานะครับ 우리는 하나님께로 돌아왔습니다. เราได้กลับมาหาพระเจ้าแล้วนะครับ 바로 그 하나님의 사랑을 깨닫고 예수님께서 나를 위하여 어떤 일을 하셨는지를 믿는 것이 바로 믿음이라는 겁니다. นี่คือการที่เรารู้และเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยทำอะไรเพื่อเราบ้างเนี่ยนั่นเรียกว่าความเชื่อนะครับ 예수님과 내가 어떤 관계가 있는가? นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเยซูเนี่ยมีอะไรนะครับ 바로 예수님께서 나를 위하여 무슨 일을 하셨는가? 우리는 그 복음과 은혜를 알아가는 것입니다. นี่คือการที่เราจะรู้นะครับว่าพระเยซูเนี่ยได้ทำอะไรเพื่อเราบ้างนะครับ 우리가 그 말씀을 통하여 구원, 복음을 들을 때 하나님의 성령이 내 마음 가운데 들어오게 됩니다. คือในระหว่างที่เรากำลังฟังข่าวประเสริฐอยู่นะครับพระวิญญาณของพระเจ้าก็เข้ามาสถิตอยู่ในเรานะครับ 우리 에베소서 말씀인데요. ในพระธรรมเอเฟซัสนะครับ 네, 우리 에베소서 말씀입니다. 에베소서 1장 13절 말씀입니다. ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อ13ครับ 네, 에베소서 1장 13절 말씀. ในบทที่1ข้อ13ครับในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วยคือเมื่อพวกท่านได้ยินสัจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่านและวางใจในพระองค์แล้วพวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ 그 안에서 너희도 진리의 말씀, 곧 너희의 구원의 복음을 듣고 그 안에서 또한 믿어 약속의 성령으로 인치심을 받았다. 바로 그 믿는 가운데 성령이 역사하셔서 바로 우리 안에 성령이 들어오시는 겁니다. ในระหว่างที่กำลังฟังอยู่นะครับพระวิญญาณของพระเจ้าก็เข้ามาสถิตอยู่ในเราครับ 그래서 우리가 새 생명을 받았다라고 이야기하는 거예요. ดังนั้นเราจึงพูดแบบนี้นะครับว่าเรานั้นได้รับชีวิตใหม่แล้วครับ 여러분 구원받은 자는 옛날 방식이 아니고 이제는 새로운 생명을 받아서 새로운 사람이 된 것입니다. ดังนั้นคนที่ได้รับความรอดแล้วนั้นนะครับจึงไม่ได้เป็นคนใหม่ แต่ว่าเป็นคนที่มีชีวิตใหม่แล้วก็คือเดินตามทางใหม่นะครับ 여러분 우리는 새 사람이에요. ทุกคนนะครับเราเป็นคนใหม่นะครับ 한마디로 옛날 방식으로 살아가는 사람들이 더 이상 아닌 겁니다. นั่นคือเราจึงไม่ใช่คนที่ดำเนินชีวิตเหมือนแต่ก่อนนะครับ 고린도후서 5장 17절 말씀입니다. ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ17นะครับ 커니 라오자 안토에 끝나크랍 ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. 여러분 새 것이 되었습니까? ทุกคนครับทุกคนกลายเป็นสิ่งใหม่หรือยังครับ 예수님의 피로서 내가 오늘 죽어도 천국 간다라는 그런 믿음 가운데 내가 살아가고 있습니까? ในทุกวันนี้ของเรานะครับเรากำลังดำเนินชีวิตด้วยคำมั่นใจแบบนี้หรือไม่ครับว่าเรานั้นจะเป็นคนที่ได้ขึ้นสวรรค์นะครับ 여러분 너무나 중요한 복음에 대해서는 우리 이번 주에 치앙마이 교회에서 금요일 저녁, 토요일, 일요일 우리 성경에 대해서 복음을 증가하는 시간을 가집니다. ครับและในวันศุกร์วันเสาร์หน้าที่จะถึงนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จะมีการสอนเกี่ยวกับข่าวประเสริฐนะครับ 하나님의 사랑을 깨닫는 귀한 시간이 꼭 되었으면 좋겠습니다. ครับก็จะกลายเป็นเวลาที่ก็อยากจะให้เป็นช่วงเวลาที่เรานั้นจะเข้าใจข่าวประเสริฐนะครับ 구원받은 사람은 이제 새 사람이 된 거예요.
และคนที่ได้รับความรอดแล้วนั้นเนี่ยก็กลายเป็นคนใหม่ครับ 자, 보세요. ลองดูนะครับ 자, 새로운 사람이 되었습니다. เนี่ยคือเป็นคนใหม่แล้วนะครับ 자, 한번 돌려보세요. ลองหันไปมองดูครับ 자, 새로운 사람 맞습니까? ใช่ไหมครับเหมือนคนใหม่ไหมครับ 네. 콘마이. 콘마이는 새로운 방법으로 살아가는 사람이에요. นี่คือคำว่าคนใหม่นั้นเนี่ยหมายความว่าเป็นคนที่จะดำเนินชีวิตด้วยวิธีการที่ใหม่นะครับ 하나님을 즐거워하고 มีความชื่นชมยินดีด้วยพระเจ้านะครับ 하나님의 말씀을 묻고 살아가는 사람들입니다. นี่คือเป็นคนทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตโดยการกินพระวจนะของพระเจ้าครับ 무엇보다 하나님의 기쁨을 위하여 내가 살아간다라고 간증하는 사람들이에요. นี่คือมากกว่าสิ่งใดเนี่ยเป็นคนที่มีคำพยานออกมานะครับ 여러분, 하나님이 우리에게 주시고자 하신 것은 바로 구원 그리고 영광이라고 말씀을 드렸습니다. ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้กับเรานั้นคือความรอดกับศักดิ์ศรีนิรันดร์ครับ 다시 한번 보세요. ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ความรอดกับ 탕삭스리 니란 독담 차이 말까? 바로 구원과 영광입니다. และความรอดนะครับรวมทั้งศักดิ์ศรีนิรันดร์ด้วยนะครับ 여러분, 우리는 이 세상을 떠나갈 때 죽을 때가 있습니다. ก็จะมีวันหนึ่งที่เรานั้นจะตายหรือว่าได้จากโลกนี้ไปนะครับ 자, 여쭤보겠습니다. อยากจะลองถามดูครับ 죽을 때 무엇을 가지고 갑니까? ในตอนที่เราตายเนี่ยเราจะเอาอะไรติดตัวไปด้วยครับ 응은 เงินเลยครับ 말차이. ก็ไม่ได้นะครับ 여기 한번 ดู 보십시오. ตรงนี้นะครับ 반야짬 보티하 커티 시바튼 시호 라우자 커니 안도이까 나크랍 เขาได้คลอดมาจากคันมันดาตนล่อนจ้อนฉันใด เขาจะกลับไปอีกเช่นเดียวกันฉันนั้น และเขาจะเอาอะไรซึ่งเป็นผลจากการตรักตรำของเขาติดมือไปไม่ได้สักอย่างเดียว นี่เป็นสิ่งสามัญอันน่าสลดใจอีกคือ เขาได้เกิดมาอย่างไร เขาก็ต้องไปอย่างนั้น เขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการตรักตรำเพื่อได้แต่ลมเหล้า 저가 모태에서 벌거벗고 나왔은즉 그 나온 대로 돌아가고 수고하여 얻은 것을 아무것도 손에 가지고 가지 못하리니 이것도 배단이라. 어떻게 왔든지 그대로 가리니 바람을 잡으려는 수고가 저에게 무엇이 유익하냐. 여러분, 이 땅에서 살아가는 모든 수고는 바람을 잡으려는 수고라고 이야기합니다. ก็กำลังพูดอยู่แบบนี้นะครับว่าการตรากตามหรือว่าความเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ยก็เหมือนกับเรานั้นกำลังคว้าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเหมือนลมเปล่าอยู่นะครับ 자, 바람 잡아보세요. ลองคว้าลมลองจับลมดูครับ 안 잡히죠. ก็จับไม่ได้ใช่ไหมค 여기 รับ 보세요. ดูตรงนี้นะครับ 디모데가 우리 사도 바울이 디모데에게 했던 말입니다. ก็เป็นคำพูดของเปาโลที่ได้พูดกับทิโมธีนะครับ 우리가 세상에 아무것도 가지고 온 것이 없음에 또한 아무것도 가지고 가지 못하리니 우리가 먹을 것과 입을 것이 있은즉 족한 줄로 알 것이니라. เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลก เช่นไรเราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้ เช่นกัน ถ้ามีอาหารและเสื้อผ้าเราก็ควรพอใจในสิ่งเหล่านี้ 구원받은 사람은 남길 수 있는 사람입니다. คนที่ได้รับความรอดแล้วเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะมีกำไรได้ครับ 여러분, 구원받지 않은 사람들은 죄를 쌓고 하나님 앞에 진노를 쌓고 있습니다. คนที่ไม่ได้รับความรอดนะครับก็กำลังสะสมโทษ หรือว่าพระพิโรธของพระเจ้าอยู่นะครับ 여러분, 구원받은 사람은 하나님 앞에 영광을 쌓고 있고 상급을 쌓는 그런 기회를 받은 사람들이에요. คนที่ได้รับความรอดแล้วเป็นคนที่ได้รับโอกาสหรือว่าได้รับบำเหน็จนิรันดร์นะครับ ที่กำลังสะสมบำเหน็จของตัวเองไว้ในพระเจ้าครับ 여기 보세요. ดูตรงนี้นะครับ 오직 너희를 위하여 보물을 하늘에 쌓아두라. 여러분, 하늘에 쌓아둘 수 있는 기회를 받은 사람은 구원받은 사람만이 하늘에 쌓아둘 수 있는 그 보물이 있는 겁니다. คนที่ได้รับความรอดแล้วเท่านั้นนะครับมีโอกาสที่จะสะสมทรัพย์สมบัติของตัวเองไว้ในสวรรค์ครับ 그런데 แต่ว่า 구원도 영광도 구하는 사람이 얻을 수가 있습니다. ทั้งความรอดและบำเหน็จนิรันดร์หรือว่าศักดิ์ศรีนิรันดร์นะครับ คนที่แสวงหาเท่านั้นจึงจะได้รับนะครับ 뭐라고요? อะไรนะครับ 구원도 영광도 정말 내 마음에 구하고 간절히 구하는 사람이 얻을 수가 있는 거예요. นี่คือความรอดกับศักดิ์ศรีนิรันดร์นะครับ คนที่แสวงหาเท่านั้นนะครับจึงจะได้รับครับ 구원을 받으려고 할 때 하나님께서 구원의 은혜를 주시는 겁니다. และเมื่อเรานะครับจะแสวงหาความรอดนะครับ พระเจ้าก็จะประทานความรอดให้กับเราครับ 나중에 예수님 만났을 때 영광과 기쁨을 받으려는 마음이 있는 사람이 오늘의 수고를 할 수가 있는 거예요. และคนที่ปรารถนาอยากจะได้รับบำเหน็จนิรันดร์นะครับในพระเยซูก็จะมีการอุทิศตัวหรือว่าความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ครับ 여기 한번 보십시오. ดูในข้อนี้นะครับ 믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니
그리고 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라. 하나님은 우리에게 상 주시는 분이신 거예요. พระเจ้าเป็นผู้ที่จะประทานบำเหน็จให้กับเรานะครับ 여러분, 우리는 이 약속을 믿고 지금 오늘 하루하루를 투자하고 있는 사람들입니다. เราทั้งหลายเป็นคนที่เชื่อในพระสัญญานี้ และกำลังลงทุนชีวิตของเราในแต่ละวันตอนนี้อยู่นะครับ 네, 같이 한번 읽겠습니다. และเราจะอ่านด้วยกันนะครับ 갑. นี่เนี่ยเราจะมาในเร็วๆนี้ และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วย เพื่อตอบแทนตามการกระทำของแต่ละคน 보라, 내가 속히 오리니 내가 줄 상이 내게 있어 각 사람에게 그의 일한 대로 각 갚아주리라. 여러분, 각 사람에게 일한 대로 하나님은 갚아주시는 분이신 거예요. พระเจ้าเป็นผู้ที่จะให้บำเหน็จกับมนุษย์แต่ละคนนะครับ ตามการกระทำของเขาเองนะครับ 모세는 바로 그 하나님의 영광을 위하여 살아갔던 사람입니다. โมเสสเป็นคนที่ดำเนินชีวิต เพื่อศักดิ์ศรีและเกียรติของพระเจ้าครับ 예, 죄송합니다. 그 가만히 뒤에 한번. 에어컨 온도를 좀 낮춰주시겠어요? 네. 예, 제일 뒤에. 네네. 우리 히브리서 11장 말씀입니다. ในพระธรรมฮีบรูนะครับบทที่ 11 ครับ 예, 예, 뒤쪽에 에어컨이 꺼져 있었던 것 같아서 좀 더웠던 것 같습니다. 예, 히브리서 11장 24절로 26절 말씀입니다. ตั้งแต่ข้อ 24 ถึง 26 นะครับ 예, 히브리서 11장 24절로 26절 말씀입니다. ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 24 ถึง 26 เราจะอ่านด้วยกันนะครับ 예, โดยความเชื่อเมื่อโมเสสโตแล้ว ท่านไม่ยอมให้ใครเรียกท่านว่าเป็นบุตรของธิดากษัตริย์ฟาโรห์ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับประชากรของพระเจ้า แทนการเลิงสำราญชั่วคราวในบาปท่านถือว่าความอับอายขายหน้าเพื่อพระคริสต์ล้ำค่ากว่าสมบัติทั้งหลายของอียิปต์เพราะท่านเพ่งดูที่บำเหน็จที่จะได้รับนั้น 네, 믿음으로 모세는 장성하여 바로의 공주의 아들이라 칭함을 거절하고 도리어 하나님의 백성과 함께 고난받기를 잠시 제약의 낙을 누리는 것보다 더 좋아하고 그리스도를 위하여 받는 능력을 애굽의 모든 보화보다 더 큰 재물로 여겼으니 이는 상주심을 바라봅니다. 바로 상주심을 바라봤기 때문에 모세는 그러한 삶을 살아갈 수 있었던 겁니다. เหตุผลที่โมเสสดำเนินชีวิตแบบนั้นได้ เพราะว่าท่านเพ่งดูที่บำเหน็จที่จะได้รับนั้นครับ 여러분, 우리 구원받은 사람들을 이야기할 때 군사, 경기하는 자, 수고하는 농부라고 이야기를 해요. นี่คือเมื่อเราเปรียบคนที่ได้รับความรอดแล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนนะครับก็แบบนี้นะคือก็เหมือนชาวนากสิกรนะครับหรือว่าเหมือนทหารที่ดีนะครับของพระคริสต์ครับ 여기 한번 보시겠습니다. ดูตรงนี้นะครับ 디모데후서 2장 4절로 6절 말씀입니다. ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่2ข้อ4ถึงข้อ6ครับ 네, 같이 한번 천천히 읽겠습니다. และเราจะอ่านด้วยกันช้าๆนะครับ 예, ทหารประจำการย่อมไม่ไปพัวพันกับการงานฝ่ายพลเรือนเพราะเขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ และนักกีฬาย่อมไม่ได้รางวัลถ้าเขาไม่แข่งขันตามกติกากสิกรที่ตรากตรำย่อมสมควรได้รับผลิตผลเป็นคนแรก 여러분, 군사와 경기하는 자, 수고하는 농부 세 가지를 구원받은 사람으로 설명하는데 이 사람들은 모두 부지런해야 되는 사람들이에요. เนี่ยคือก็จะมีคนอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับก็จะมีทหารนักกีฬาและก็เกษตรกรนะครับก็คือเหมือนชาวนาชาวสวนนะครับ ถูกต้องใช่ไหมครับ คนทั้ง3กลุ่มที่จะต้องกระตือรือร้นและมีความขยันนะครับ 예, 그리고 모두 결과, 바로 열매를 바라보며 사는 사람들이에요. นั่นคือเป็นทั้ง3กลุ่มนะครับที่คาดหวังมีการดำเนินชีวิตที่คาดหวังกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหรือว่ารางวัลนะครับ 우리 그리스도인도 마찬가지예요. เราที่เป็นคริสเตียนก็เหมือนกันครับ 하나님은 우리에게 구원과 함께 영광을 주기를 너무나 원하시는 겁니다. นั่นคือพระเจ้าปรารถนาที่จะให้บำเหน็จและเกียรติกับเราครับ 그런데 แต่ว่า 구원은 공짜예요. ความรอดนั้นฟรีครับ 구원은 은혜입니다. ความรอดนั้นเป็นพระคุณครับ 하지만 영광은 고난 가운데 우리에게 주어 주시는 거예요. แต่ว่าเกียรติและบำเหน็จนั้นเนี่ยจะให้กับเราผ่านทางความทุกข์ยากครับ 전 구원받은 그리스도인을 보면서 가장 안타까울 때가 그럴 때입니다. นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดเมื่อเห็นคนที่ได้ความรอดก็เป็นแบบนั้นครับ 예를 들어 경기하는 자라고 이야기했습니다. นี่คือเราก็พูดกันเป็นเช่นนักกีฬานะครับ 여러분 경기에 참여하기 위해서 자격을 우리는 받은 사람들이에요. นี่คือเราเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับที่จะกลายเป็นนักกีฬาได้ครับ 그런데
이게 와. 얼마나 중요하고 큰 경기인지를 모르고 살아가는 거예요. นี่คือหมายความว่าเรากำลังดำเนินชีวิตโดยการที่ไม่รู้ว่าเป็นเกียรติและเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่มากขนาดไหนครับ 왜 하나님께서 이것을 나에게 맡기시고 허락하셨을까? แล้วทำไมพระเจ้าถึงมอบสิ่งนี้แล้วก็ฝากไว้กับฉันนะครับ 여러분 신앙생활 하는 거 어렵죠? การดำเนินชีวิตในความเชื่อเนี่ยยากใช่ไหมครับ 전도하는 거 어렵잖아요. การประกาศยากใช่ไหมครับ 일요일 날 교회 나오는 거 쉬워요? 어렵습니다. การมาโบสถ์ในวันอาทิตย์เนี่ยยากไหมครับ 툭덩 차이마이까? ถูกต้องใช่ไหมครับ 왜 하나님은 이러한 시간을 우리에게 허락하셨을까? ทำไมพระเจ้าจึงประทานช่วงเวลาเหล่านี้ให้กับเราเลยครับ 1번 หนึ่งนะครับ 고생시키기 위해서. เพื่อที่จะสร้างความทุกข์ให้กับเรา 찍러 จริงแล้วครับ 마이 차이. ก็ไม่ใช่นะครับ 2번 สองนะครับ 나에게 영광을 주시기 위해서. เพื่อที่จะให้บำเหน็จกับฉันนะครับ 여러분 영광을 주시기 위해서 우리에게 이러한 시간을 허락하시는 거예요. พระเจ้ามอบเวลาเหล่านี้ให้กับเราเพื่อที่จะให้บำเหน็จกับเรานะครับ 여러분 나라를 대표해서 이렇게 경기에 나가는 사람을 국가 대표라고 이야기합니다. นี่คือเมื่อมีนักกีฬานะครับระดับประเทศเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นตัวแทนของประเทศใช่ไหมครับ 이 금메달 따면 얼마나 큰 영광을 받습니까? ถ้าเกิดว่าได้เหรียญทองกลับมาเนี่ยจะได้รับเกียรติมากขนาดไหนครับ 그 금메달은 쉽게 주어지는 게 아니에요. และเหรียญทองนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะครับ 정말 열심히 땁니다. 열심히 훈련합니다. นี่คือจะต้องมีการฝึกนะครับอย่างแข่งขันนะครับ 왜죠? ทำไมล่ะครับ 나는 나라를 대표하는 사람이야. เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศ 그리고 금메달을 딸 때 나에게 다가올 영광을 그려보는 겁니다. นี่คือก็คาดหวังในเหรียญทองที่จะได้มานะครับ 여러분 우리는 하나님의 나라를 대표하는 복음의 국가 대표라고 할 수 있습니다. เราสามารถที่จะพูดได้ว่าเราเป็นตัวแทนนะครับข่าวประเสริฐในแผ่นดินของพระเจ้าครับ 툭덩 차이마이카. 여러분 우리는 국가 대표예요. นี่คือเราก็เป็นตัวแทนของประเทศนะครับ 우리는 공무원이에요. เรานั้นก็เป็นข้าราชการนะครับ 네, 브라텟 사완. ก็แผ่นดินสวรรค์นะครับ 우리는 하나님 나라의 공무원으로서 국가대표로서 여기서 살아가고 있는 겁니다. นี่คือเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ที่นี่ในฐานะตัวแทนแผ่นดินของพระเจ้าครับ 그런데 이 하나님이 주신 놀라운 기회를 우리가 모르고 살아갈 수가 있는 겁니다. แต่ว่าเรานะครับเป็นไปได้ว่าจะมีการดำเนินชีวิตโดยการที่ไม่รู้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้ครับ 이 하루하루의 가치가 얼마나 큰지를 모르고 살아가는 사람이라면 여러분 얼마나 어리석은 사람이겠습니까? ถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยเป็นวันที่มีค่ามากขนาดไหนเราจะเป็นคนที่โง่เขลามากขนาดไหนครับ 여러분 어떤 사람은 거의 배를 타고 멀리 여행을 가고 있습니다. ก็มีคนหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นคนหนึ่งกำลังขึ้นเรือแล้วก็กำลังเดินทางไกลอยู่นะครับ 여러분 배 가운데 폭풍이 쳐서 물이 가득 차게 되었습니다. ก็มีพายุที่แรงพัดเข้ามานะครับแล้วก็น้ำเนี่ยเข้ามาในเรือเรื่อยๆครับ 그럼 무거운 것부터 버려야 될 거예요. ก็จะต้องทิ้งตั้งแต่สิ่งของที่มีค่าน้อยไปก่อนนะครับ 가장 สิ่งของที่หนักนะครับ 가장 가치 없는 것부터 버리게 됩니다. ก็จะมีการทิ้งสิ่งที่มีค่าน้อยออกไปก่อนครับ 예를 들어 보석이나 돈은 가장 마지막에 버릴 거예요. ก็คงจะทิ้งเงินกับเครื่องประดับต่างๆเนี่ยสุดท้ายนะครับ 왜냐하면 나에게 더 정말. 중요하니까. เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญต่อตัวเองนะครับ 여러분 우리에게 있어서 정말 중요한 것이 무엇입니까? แล้วอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเรานะครับ 하나님 앞에서 나에게 있어서 정말 중요한 것이 무엇입니까? อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆครับ 그런데 แต่ว่า 우리가 신앙생활을 하는 가운데 인생의 어려운 일들이 다가옵니다. การดำเนินชีวิตในความเชื่อของเรานะครับ ก็ย่อมมีความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นครับ 힘드시잖아요. ก็เหนื่อยใช่ไหมครับ 근데 우리가 무엇을 버릴까? แต่ว่าเราจะทิ้งอะไรครับ 이 신앙생활 가운데 말씀 읽는 시간을 버리고 เรากำลังทิ้งการอ่านพระวจนะของพระเจ้าอยู่ 말씀 듣는 것, 교회 오는 것을 포기하는 사람들이 있습니다. ก็มีคนที่กำลังทิ้งในการฟังพระวจนะของพระเจ้าและอ่านพระวจนะของพระเจ้าอยู่นะครับ 기도할 시간을 포기하고 교제 시간을 포기하고 신앙에 대한 부분들을 마구 포기하는 사람들이 있는 거예요. ก็มีคนที่กำลังทิ้งในมุมมองที่มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในความเชื่ออยู่นะครับ 내가 누구이며 내가 이 땅에 무엇을 위하여 살아가는지를 잊어버리고 살아가는 사람들입니다. ก็เป็นคนทั้งหลายที่กำลังลืมอยู่ว่าตัวเองเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อเหตุผลอะไรนะครับ 여러분 구원받은 사람은 하늘 나라를 대표하여 이 땅을 살아가는 국가대표 그것이 맞습니다. ก็แน่นอนนะคนที่ได้ความรอดแล้ว
เป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เป็นตัวแทนแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ครับ 여기 ดู 보십시오. ในข้อนี้ครับ 그러므로 내가 다름질하기를 향방 없는 것 같이 아니하고 싸우기를 허공을 치는 것 같이 아니하여 내가 내 몸을 쳐서 복종하게 함은 내가 남에게 전파한 후에 자기도 도리어 버림이 될까 두려워함이로라. ดังนั้นข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยไม่มีเป้าหมายข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้เหมือนอย่างนักมวยที่ชกลมแต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้ว ตัวเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ 여러분의 목표는 무엇입니까? เป้าหมายของทุกคนคืออะไรครับ 언제까지 목표를 세워두셨어요? เราตั้งเป้าหมายไว้จนถึงจุดไหนครับ 예수님 만날 때까지. จนถึงวันที่จะได้พบกับพระเยซู 우리 시대는 목표가 없는 시대입니다. ในสมัยของเรานะครับก็เป็นสมัยที่ไม่มีเป้าหมายครับ 무엇을 위하여 살아가는지 모르는 사람들이 너무나 많이 있습니다. มีคนมากมายที่ไม่รู้ว่าดำเนินชีวิตอยู่เพื่ออะไรครับ 근데 우리는요. แต่ว่าเราล่ะครับ 디모데 전 후서 나의 복음과 같이 다윗의 시로 죽은 자 가운데서 다시 살으신 예수 그리스도를 기억하라. 우리는 예수님을 기억하면서 다시 시작하는 겁니다. จุดเริ่มต้นของเราคือการที่เรานั้นมีการระลึกถึงพระเยซูครับ 복음을 인하여 โดยข่าวประเสริฐ 커티까오 ข้อ9นะครับ 복음을 인하여 내가 죄인과 같이 매이는 데까지 고난을 받았으나 하나님의 말씀은 매이지 아니했다. เพราะข่าวประเสริฐนี้ข้าพเจ้าจึงทนทุกข์กระทั่งถูกล่ามโซ่เหมือนกับผู้ร้าย แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นไม่อาจถูกล่ามโซ่ไว้ได้ 사도 바울이 그렇게 살아갈 수 있었던 이유가 무엇입니까? เหตุผลที่อัครทูตเปาโลดำเนินชีวิตแบบนั้นได้เนี่ยเพราะอะไรครับ 구원과 하나님께서 주시고자 하시는 영광이 있었기 때문에 그렇게 살아갈 수가 있었던 겁니다. เปาโลสามารถดำเนินชีวิตแบบนั้นได้ เพราะว่ามีความรอดและศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่พระเจ้าจะมอบให้อยู่นะครับ 하나님께서 우리에게 주신 그 모든 사랑을 실천할 때 그 모든 것들이 영광이 된다는 것을 우리는 기억해야 됩니다. เราจะต้องจำไว้นะครับว่าเมื่อเรามีการดำเนินชีวิตด้วยการแสดงออกความรักของพระเจ้านะครับ 하나님은 สิ่งเหล่านั้น 우리가 ก็จะเป็นบำเหน็จให้กับเราครับ 하나님은 우리가 영광 가운데 살아갈 수 있는 기회를 주시는 거예요. พระเจ้าให้โอกาสกับเรานะครับที่เรานั้นสามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในเกียรติและศักดิ์ศรีของพระเจ้าได้ 여러분 고린도 후서 4장 17절입니다. ในพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 17 ครับ 예, 죄송합니다. 네, 고린도 후서 4장 17절 같이 한 목소리로 읽도록 ค 하겠습니다. รับและเราจะในข้อนี้ด้วยกันนะครับครับเพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเรา จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบนะครับ 우리의 잠시 받는 환난에 경한 것이 지극히 크고 영원한 영광에 중한 것을 우리에게 이루게 한다. 우리는 크고 영원한 영광에 중한 것을 바라보는 사람들인 거예요. นั่นคือเราเป็นคนที่กำลังมีความหวังหรือว่ากำลังเพ่งมองและคาดหวังในความหวังนั้นอยู่นะครับ 우리가 그것을 바라보지 못한다라면 우리는 하루하루의 시간을 걷지 못할 수가 있는 겁니다. ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเพ่งเล็งมองดูสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าเราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราได้ครับ 구원받았다고 이야기하는데 우리의 생활이 변하지 않는 이유가 무엇일까? แล้วเหตุผลอะไรที่เราพูดว่าเราเนี่ยได้รับความรอดแล้ว แต่ว่าชีวิตของเรานั้นไม่เปลี่ยน 그것을 몇 가지만 말씀을 ครับ 드리겠습니다. ก็จะแบ่งปันในสิ่งเหล่านี้ให้นะครับ 첫 번째는 그리스도의 심판대를 우리가 잊고 살아갈 수가 있는 겁니다. สิ่งแรกนะครับเป็นไปได้ว่าเราอาจจะมีการดำเนินชีวิตโดยการที่ลืมการพิพากษาบัลลังก์พระคริสต์นะครับ 하나님께서 상 주신다라는 것을 상 주시는 하나님에 대한 믿음을 우리가 가지지 않는 거예요. นี่คือหมายความว่าพระเจ้าจะให้บำเหน็จกับเรานะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้รับครับ 여기 한번 보시겠습니다. ดูตรงนี้นะครับ 내가 심중에 이르기를 의인과 악인을 하나님이 심판하시리니 이는 목적과 모든 일이 이룰 때가 있음이라 하였으며 ข้าพเจ้าลำพึงในใจว่าข้าพเจ้าจะทรงพิพากษาคนชอบธรรมและคนอธรรม เพราะมีการกำหนดไว้สำหรับทุกเรื่อง และสำหรับการงานทุกอย่าง 바로 구원도 주시고 영광도 주신다라는 하나님에 대한 믿음을 우리가 가지고 살아야 됩니다. เราจะต้องมีการดำเนินชีวิตที่มีความหวังในบำเหน็จและรางวัลของพระเจ้าครับ 그리고요. แล้วก็ 정말 우리가 하늘나라에 대한 정확한 목표를 가지고 살아가려고 해야 됩니다. เราจะต้องตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในแผ่นดินของพระเจ้าครับ 여기 베드로전서 4장입니다. ใน1 เปโตรบทที่ 4 ข้อ 13 예, 우리 말씀 라우커니 라우자 안도이간 나크랍 ในข้อนี้เราจะอ่านด้วยกันนะครับ
แต่จงชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏพวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น 여러분 자세히 보세요. ดูให้ละเอียดนะครับ 너희가 그리스도의 고난에 참여하는 것으로 즐거워하라. 이는 그의 영광을 나타나실 때에 너희로 즐거워하고 기뻐하게 하려 함이라. 언제 즐거워하고 언제 기뻐합니까? นั่นคือเราจะมีความชื่นชมยินดีเมื่อไหร่ครับ 그의 영광이 나타나실 때에 ในตอนที่พระสิริของพระองค์ปรากฏครับ 주님 앞에서 ต่อหน้าพระเยซูครับ 그래서 지금은 우리에게 힘들고 어려운 시간들이 주어지는 ดัง 것입니다. นั้นในเวลานี้นะครับเราจึงมีความทุกข์ยากเกิดขึ้นครับ 그리고 우리에게는 육신을 쳐서 주님께 영광 돌리고자 하는 간절한 소원이 너무나 적기 때문에 그럴 수 있습니다. สามารถที่จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับว่าความปรารถนาของเรานั้นมันเล็กน้อยมากนะครับที่เรานั้นจะมีการเคี่ยนตีร่างกายเนื้อหนังของตัวเองเพื่อบำเหน็จ 우리가 하나님께로 그 사랑 가운데 깊이 들어가야 주님의 사랑이 우리를 통하여 나타납니다. นี่คือเราจะต้องเข้าไปอยู่ในเราจะต้องมีความลึกซึ้งในความรักนั้นนะครับความรักของพระเจ้าจึงจะปรากฏผ่านทางชีวิตของเรา 여기 예수님께서 이 땅에 살으셨을 때의 모습입니다. นี่เป็นลักษณะของพระคริสต์นะครับ 그는 예수님입니다. ก็คือพระเยซูนะครับ 육체에 계실 때의 자기를 죽음에서 능히 구원하실 이에게 심한 통곡과 눈물로 간구와 소원을 올렸고 그의 경외하심을 인하여 들으심을 얻었느니라 라고 되어 있습니다. ก็ได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าในระหว่างที่พระคริสต์ประทับในโลกพระองค์ทรงถวายคำอธิษฐานและคำร้องขอด้วยเสียงดังและน้ำพระเนตรไหลต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตายได้ และพระเจ้าทรงสดับเนื่องจากความยำเกรงของพระคริสต์ 네, 우리가 간절한 마음이 너무나 적기 때문에 그럴 수 있습니다. สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเรานั้นมีความกระตือรือร้นที่น้อยครับ 구원에 초점을 맞추고 영광을 주시는 하나님을 바라보지 못하는 그런 작은 믿음을 가지고 있구나라는 생각이 들어요. ก็มีความคิดแบบนี้นะครับว่าเรากำลังมีความเชื่อที่เล็กน้อยในบำเหน็จและรางวัลของพระคริสต์ที่จะให้กับเรานะครับ 여러분 기억하셔야 됩니다. ทุกคนให้จำไว้นะครับ 영광은 เกียรตินะครับ 고난을 통과해야만 주어집니다. เกียรตินั้นจะได้รับก็ต่อเมื่อผ่านความทุกข์ยากไปครับ 다시 한번 말씀드립니다. อีกรอบหนึ่งนะครับ 영광이 없으면 고난도, 고난이 없으면 영광도 없는 겁니다. ถ้าเกิดว่าไม่มีความทุกข์ยากแล้วก็จะไม่มีเกียรติเหมือนกันนะครับ 그게 하나님이 정하신 길입니다. และนั่นเป็นทางที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ครับ 여기 보십시오. ดูในข้อนี้นะครับ 만물이 나고 만물이 말미암은 자에게는 많은 아들을 이끌어 영광에 들어가게 하시는 일에 저희 구원의 주를 고난으로 말미암아 온전케 하심이 합당하도다. ในเรื่องที่พระเจ้าทรงนำบุตรจำนวนมากไปสู่ศักดิ์ศรีนั้นก็เป็นการเหมาะสมแล้ว ที่พระเจ้าผู้ซึ่งทุกสิ่งดำรงอยู่เพื่อพระองค์และโดยพระองค์จะทรงทำให้ผู้เบิกทางสู่ความรอดของพวกเขาสมบูรณ์โดยความทุกข์ทรมานต่าง 예수님께서 이 땅에서는 가시 면류관을 쓰셨습니다. ๆ พระเยซูได้สวมมงกุฎหนามในโลกนี้ครับ 여기 ดู 보세요. ตรงนี้นะครับ 예수님은 가시 면류관을 쓰고 십자가에 돌아가셨습니다. พระเยซูได้สวมมงกุฎหนามและสิ้นพระชนม์ตายบนไม้กางเขนครับ 그런데 예수님은 지금 어디로 แต่ 들어가셨습니까? ว่าตอนนี้พระเยซูอยู่ที่ไหนครับ 우리 베드로전서 3장 22절입니다. ในพระธรรม1เปโตรบทที่3ข้อ22ครับ 네. 우리 히브리서 2장 7절 말씀. 네. 이 말씀 같이 한번 읽도록 และ 하겠습니다. เราจะอ่านในข้อนี้ด้วยกันนะครับ พระองค์ทรงทำให้เขาต่ำกว่าเหล่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง และพระองค์ทรงสวมมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีและเกียรติให้แก่เขา 예수님은 가시면류관을 쓰시고 돌아가셨지만은 이제는 영광과 존귀로 간을 씌우셨다. 간을 쓰고 있다라고 이야기하십니다. และได้เขียนไว้แบบนี้นะครับว่าพระองค์นั้นทรงสวมมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีอยู่นะครับ 자, 그래서 ดังนั้นนะครับ 우리 구원받은 그리스도인들은 무엇을 위하여 살아가는 และ 사람들인가? เราทั้งหลายนะครับคริสเตียนเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินชีวิตเพื่ออะไรครับ 하나님의 영광 그리고 이 땅이 아니고 영원한 천국을 바라보며 살아가는 사람들입니다. เราเป็นคนทั้งหลายที่เพ่งเล็งมองดูที่แผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่ในโลกนี้นะครับ 먼저 그 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라.
ในพระวจนะของพระเจ้าก็ได้เขียนไว้นะครับว่าจงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้นะครับ 그래서 영광을 위하여 우리가 살아가는 삶에 대한 계획을 세워야 됩니다. ดังนั้นเราจะต้องวางแผนในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อบำเหน็จและศักดิ์ศรีนิรันดร์ครับ 다시 말씀드립니다. อีกรอบหนึ่งนะ 영광을 받는 길을 위하여 우리가 계획을 세우고 살아가는 것이 가장 지혜로운 것입니다. เป็นทางที่มีปัญญามากที่สุดนะครับที่เรานั้นจะมีการวางแผนดำเนินชีวิตเพื่อบำเหน็จและศักดิ์ศรีนิรันดร์ครับ 베드로전서 1장 7절 말씀입니다. ใน1 เปโตรบทที่1ข้อ7ครับ 예, 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันครับ เพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่านอันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟจะนำไปสู่การสรรเสริญ ศักดิ์ศรีและเกียรติ ในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ 너희 믿음의 시련이 불로 연단하여도 없어질 금보다 더 귀하여 예수 그리스도의 나타나실 때에 칭찬과 영광과 존귀를 얻게 하려 함이라. 우리 믿음의 시련, 믿음의 길을 걸어가는 것이 바로 칭찬과 영광과 존귀를 주신다. 존귀를 받는 길이다라는 것을 기억해야겠습니다. เราจะต้องจำไว้นะครับว่าทางนั้นเนี่ยเป็นทางที่จะได้รับการสรรเสริญศักดิ์ศรีและก็เกียรตินะครับ 예, 그래서 우리가 어떤 마음으로 살아야 되냐? และเราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยใจแบบไหนนะครับ 여기 한번 보세요. อยู่ตรงนี้ครับ 주의 교훈으로 나를 인도하시고 우리 라오짜 커니 안두이까 나크랍 ครับเราจะในข้อนี้ด้วยกันนะครับ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ 주의 교훈으로 나를 인도하시고 후에는 영광으로 나를 영접하시리니 하늘에서는 주 외에 누가 내게 있으리요 땅에서는 주밖에 나의 사모할 자 없나이다. นอกจากพระองค์ข้าพระองค์ไม่มีผู้ใดในฟ้าสวรรค์นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่ประสงค์สิ่งใดในโลก 그리고 이제 아까- 마지막 말씀입니다. ข้อสุดท้ายนะครับ 예, 여러분 우리 보면 우리 낮자매님, 딴자매님이 저기 앉아 있습니다. ครับถ้าเกิดดูตรงนี้นะครับก็จะมีพี่น้องนัดและพี่น้องตาลนั่งอยู่ตรงนี้ 예, นะครับ 기억하셔야 ก็ 돼요. ให้เราจำไว้นะครับ 영광은 다릅니다. เกียรตินั้นต่างกันนะครับ 살아왔던 삶에 대해서 우리 각 사람이 받는 영광은 다르다. 그게 하나님의 말씀이에요. นั่นคือพระวจนะของพระเจ้านะครับที่พูดกับเราว่า เกียรติของแต่ละคนนั้นต่างกันขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของเรานะครับ 여기 한번 보세요. ดูในข้อนี้นะครับ 이 고린도전서 15장 41절입니다. ดูตรงนี้นะครับใน1 โครินธ์บทที่15ข้อ41ครับ 해의 영광도 다르며 달의 영광도 다르며 별의 영광도 다른데 별과 별의 영광도 다르다고 이야기하셨어요. แล้วก็พูดกับนี้นะครับว่าต่างกันนะครับรัศมีของดวงอาทิตย์ก็อย่างหนึ่งรัศมีของดวงจันทร์ก็อย่างหนึ่งรัศมีของดวงดาวก็อย่างหนึ่งที่จริงรัศมีของดวงดาวดวงหนึ่งก็ต่างกันกับรัศมีของดวงดาวอื่นๆนะครับ 고난 가운데 살아갔던 믿음의 선진들과 내가 받는 상이 똑같으면 그건 안 되는 거예요. เนี่ยคือหมายความว่าบำเหน็จและรางวัลที่เราจะได้รับกับผู้เชื่อก่อนหน้าเราที่ดำเนินชีวิตในความทุกข์ยากเนี่ยถ้าจะท่ากันเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ 우리는 더 잘 살려고 욕심을 부리지 않습니다. เนี่ยคือเราก็ไม่มีความโลภหรือความตั้งใจที่อยากจะดำเนินชีวิตในความเชื่อให้มากกว่านี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่า 하나님 앞에 더 큰 영광을 받기 위해서 우리는 더 큰 마음을 가져야 돼요. เพื่อที่เราจะได้รับบำเหน็จและเกียรติในพระเจ้ามากขึ้นกว่านี้นะครับ เราจะต้องมีภาระใจที่มากกว่านี้ครับ 내가 아다 인생보다 더 열심히 살겠어. ก็บอกว่าฉันเนี่ยก็จะดำเนินชีวิตมากกว่าพี่น้องอาตาให้ได้ 내가 다른 사람들보다 더 주님의 일을 위해서 더 열정적으로 살겠다라는 결심은 너무나 필요한 결심입니다. เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เรานั้นจะมีความตั้งใจว่าฉันเนี่ยจะดำเนินชีวิตในความเชื่อ และจะมีการอุทิศตัวมากกว่าพี่น้องคนอื่นให้ได้นะครับ 여러분 이 귀한 시간, 귀한 영광의 시간을 주신 우리 하나님을 바라보고 그 가치를 생각하고 우리가 오늘 하루하루의 시간들에 주님의 마음으로 살아가도록 해야 되겠습니다. ครับและเรานั้นจะต้องตั้งใจดำเนินชีวิตในความเชื่อ และจะต้องมีความตั้งใจนะครับ 네, 그럼 기도하고 마치도록 ครับ 하겠습니다. แล้วจบด้วยการอธิษฐานครับ 하나님 아버지 참으로 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้า 하나님께서 우리에게 주신 이 시간이 얼마나 귀한 시간인지를 생각합니다. และในช่วงเวลานี้เราจะคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากขนาดไหน 하나님이 모든 사람들에게 주고자 하시는 것은 바로 구원 그리고 영광이라는 말씀을 다시 한번 마음에 새깁니다. และเราจะรึกไว้ในใจของเราอีกครั้งหนึ่งว่ามีบำเหน็จและรางวัลของพระเจ้าอยู่ 이제 하나님 앞에서 예수님 앞에서 잘하였도다
우리 하나님의 기쁨을 위하여 살았다라는 그 칭찬을 받고 영광 가운데 참여하기를 원합니다. เราอยากจะมีชีวิตที่ได้รับคำชมจากพระเจ้าว่าเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อและดีมาก 우리 여기 있는 모든 분들 또 말씀 가운데 살아가는 모든 분들에게 하나님 더욱더 힘을 주시고 더 십자가를 붙들고 주님의 은혜 가운데 살아갈 수 있도록 도와주십시오. ขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่จะมีการดำเนินชีวิตในพระเจ้าด้วย 우리 주님 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. เราที่ฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน 예, 우리 찬양 있도록 ครับ 하겠습니다. มีเพลงสรรเสริญครับ